สวัสดีครับสวัสดีชาวซีด้วยนะครับอยู่ผมดีเจโอ้นนะครับแล้ววันนี้นะครับมาแล้วฮะกับศิลปินนะครับตอนนี้มาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับซิงเกิลนี้บอกไว้เลยนะฮะว่าคุณจะต้องตื่นตาตื่นใจเพราะว่าไม่ได้เห็นรูปแบบนี้เลยก่อนหน้านี้นะครับปกติจะเห็นในความสดใสเนี่ยมาพร้อมกับความหมองหม่นนะกับซิงเกิลใหม่นี้จะเป็นใครติดตามเลยฮะปอนนพนันเองสวัสดีผมโอ้มาสายไม่ขนาดนั้นมาดำมากเลยครับผมนะฮะวันนี้มาพร้อมซิงเกิลใหม่ใช่ครับผมชื่อเพลงโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บครับผมเป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาก็เจ็บทุกทีโอ้ดูชื่อดูดังมากเลยใช่ชื่อก็จะเพลงก็ดูเป็นคนแบบเศร้าๆเหงาโดนทำให้อกหักอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเพลงใหม่เนี่ยมันเป็นเพลงช้าครับแต่ว่าเราไม่ได้นำเสนอถึงขั้นแบบฟูมไฟอะไรนะหรอกแต่ว่าอกหักแบบคือปกติเนี่ยผมจะเต้นเต้นเด้งเด้งอะไรของผมไปใช่ไม่ห่วงมากจริงคนก็จะเห็นแต่พาร์ทสนุกสนานอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราอยากจะบอกว่าคนที่เขาแบบมีความสุขดูแฮปปี้ดูอะไรเงี้ยเขามีมุมที่แบบเขาเศร้าเราก็มานำเสนอในแบบนี้ครับผมนะก็คือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนึงครับผมนะฮะจริงๆก็ปกติเราจะเห็นในมุกพาร์ทของความสุขมาตลอดครับผมพาร์ทนี้รู้สึกว่ายากไหมในการมาร้องเพลงช้าๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับคือเหมือนตอนแรกเราก็กังวลเราจะถ่ายทอดยังไงดีอะไรคนจะเชื่อไหมหรือว่าเราจะทำท่าวางไม้วางมืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเข้าไปในเนื้อเพลงพอร้องบ่อยๆมันก็รู้สึกว่าเออค่อยๆซึมซับไปเองเห็นบอกว่าซิงเกิลนี้ใช้เวลาเป็นร่วมปีเลยใช่ไหมใช่คือทำตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ว่ายังหาโอกาสเหมาะที่จะปล่อยไม่ได้ครับนะฮะก็ค่อยๆปล่อยหาจังหวะที่ดีใช่ครับผมก็เป็นช่วงพักเอวพอดีครับผมก็เลยเอาซะหน่อยเต้นมาหลายปีอะไรก็เอามาเป็นเพลงเอาไว้ใช้เบรกในโชว์ของเราด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่นำเสนอในอีกมุมของเราด้วยครับนะฮะมิวสิกวิดีโอเห็นบอกว่าถ่ายทำเสร็จแล้วใช่ครับผมก็ถ่ายกัน MV เนี่ยเป็นเนื้อหายิ้มๆครับก็คือเนื้อเพลงเศร้าแต่ว่าใน MV ก็จะไม่ได้ถึงขั้นแบบดราม่าไม่ได้มีซีนร้องห้องร้องไห้ขนาดนั้นก็จะเป็นอารมณ์ยิ้มๆคอมเมดี้หน่อยๆยังคงมีความเป็นตัวเราอยู่ยังไงฝากติดตามได้ละกันนะฮะช่องทางการดาวน์โหลดซิงเกิลนี้ฮะดาวน์โหลดนะครับได้ที่ www.truemusic.com นะครับหรือว่ากด2ที่ตัวทั่วออกบอกชื่อเพลงแล้วก็ใน iTunes เนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคมจะได้โหลดกันได้หัวใจนิดนึงครับผมต้องเดียวตอนนี้ก็มีช่องทางดาวน์โหลดอื่นก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ครับหรือไม่ขอมาที่ซีด้วยมาได้เลยครับสุดท้ายแล้วอยากให้ปอนะฝากกับซิงเกิลนี้ให้แฟนๆได้ติดตามแล้วกันครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงช้าเพลงแรกในชีวิตของผมนะครับชื่อเพลงโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บนะฝากไว้ในกระดองใจทุกท่านด้วยนะครับผมไงก็ไปลองฟังกันดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับครับผมวันนี้ขอบคุณปอมากขอบคุณครับผมขอบคุณครับไม่เคยพอดีเลยใช่ไหมเป็นโสดก็